ICAC หัวหน้าลั่วตำรวจส่งตัวสื่อห้าวหมิงมาแล้วกำลังเซ็นเอกสารอยู่ตำรวจอนุญาตให้เฝ้าอยู่หน้าห้องอัดเราสอบปากคำได้เหมือนเดิมค่ะทนายมาถึงหรือยังเพิ่งมาถึงค่ะพอตำรวจทำเอกสารเสร็จเราจะเริ่มสอบปากคำรับทราบห้องบันทึกเทปขอโทษครับที่ให้รอนาน ผมเป็นทนายของคุณสือห้าวหมิงจัวอีฝันพวกคุณรู้ขั้นตอนแล้วใช่ไหมครับรู้ครับงั้นเริ่มกันเลยคุณสือห้าวหมิงและคุณจัวอีฝันผู้เป็นทนายความพร้อมทั้งหัวหน้าทีมสืบสวนลวดจิวเฟิงและผมเจ้าหน้าที่สืบสวนซูเผยลี่เริ่มสอบปากคำคุณสือเมื่อวาน1 ทุ่มคุณไปตลาดปลาที่เป๋ยเจียวทำไมคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดผมปฏิเสธการตอบถ้างั้นรู้จักสารวัตรเฟิงลื่อเทียนหน่วยปราบปรามสน.วันใจหรือเปล่าผมปฏิเสธการตอบเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปราบปรามสน.วันใจเติ้งกวงเหลียงผมปฏิเสธการตอบเมื่อวานนี้คุณกับเติ้งกวงเหลียงไปเที่ยวเรือประมงในตลาดปลาจากนั้นก็ออกมาตามๆกันบอกผมหน่อยได้ไหมพวกคุณทำอะไรกันบนเรือขอโทษนะครับผมขอเตือนก่อนกฎหมายฮ่องกงบทที่383ข้อที่8ตามกฎหมายแล้วคุ้มครองสิทธิ์ที่จะไม่พูดนะครับหลักฐานที่ 1จำกระดาษใบนี้ได้ไหมค้นได้จากตัวคุณเราสอบถามตำรวจแล้ววันที่มาร์กสีแดงไว้บนกระดาษเป็นวันที่ตำรวจตรวจตราใบอนุญาตบาร์คุณจะอธิบายยังไงจำไว้คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดคุณจั๋วลูกความของคุณไม่พูดอะไรเลยผมไม่คิดว่าเป็นผลดีต่อเขาแต่ผมไม่คิดว่าถ้าเขาตอบคำถามคุณจะเป็นผลดีต่อเขาคุณจะใช้แผนนี้ตลอดเลยใช่ไหมขึ้นอยู่กับว่าคำถามต่อไปของคุณคืออะไรอาคารใหญ่ ICAC ICAC ดีจังนะมารอส่งฉันด้วยฉันมายืนรอนายในฐานะเพื่อนฉันมีเรื่องจะถามนายโอเคว่ามาเดี๋ยวนี้แซ่จั๋วแล้วเหรอบนนามบัตรน่าจะชัดเจนนะหรือว่าอยากดูบัตรประชาชนไม่ต้องฉันแค่คิดว่าเปลี่ยนแซ่เป็นเรื่องใหญ่โตฉันว่าจั๋วอีฝันเพราะดีออกฉันอยู่กับครอบครัวแซ่จั๋วถึงรู้สึกว่าความอบอุ่นคืออะไรโอเคแต่พ่อแท้ๆของนายแซ่จางฉันอยู่ในครอบครัวแซ่จาง12 ปีอยู่ในครอบครัวแซ่จั๋ว25 ปีฉันชินแล้วที่เห็นคนแซ่จั๋วเป็นครอบครัวชินกับการเรียกพวกเขาว่าคุณพ่อคุณแม่กับน้องชายโอเคฉันบอกนายก็ได้ทำไมฉันถึงเปลี่ยนเป็นแซ่จั๋วตอนเรียนมหาลัยมีเพื่อนถามฉันว่าทำไมนายพักอยู่ในบ้านจั๋วแต่กับแซ่จางฉันไม่อยากให้พวกเขาถามและขี้เกียจตอบก็เลยเปลี่ยนแซ่ไปเลยนี่ตกลงนายทำงานอะไรกันแน่ครั้งก่อนบอกว่าเป็นนักธุรกิจแต่จู่ๆกลายเป็นทนายเฉยเลยมีปัญหาตรงไหนเหรอนักธุรกิจมีหลายสถานะก็ได้ดินะนักธุรกิจเป็นสสก็ได้เป็นเจ้าของร้านอาหารก็ได้จริงไหมล่ะจริงแต่ครั้งก่อนนายไม่ได้บอกเราเลยเราไปเจอกัน25 ปีเจอกันแป๊บเดียวฉันเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นใน25 ปีให้ฟังไม่หมดหรอกฉันรู้ว่า25 ปีเป็นสตอรี่ที่ยาวมากแต่ว่าฉันเข้าใจแล้วก่อนหน้านี้ฉันไม่ได้บอกนายให้รู้ล่วงหน้าฉันขอโทษไม่ต้องขอโทษหรอกก็แค่ตกใจนิดหน่อยเท่านั้นเองแล้วมีอะไรจะถามฉันอีกไหมอย่างเช่นถามฉันว่าฉันแต่งงานหรือยังมีลูกแล้วหรือยังนายจะแนะนำให้ฉันก็โอเคนะอันนี้พอดีฉันรีบนะไว้ค่อยคุยกันนะโอเคได้ไว้ค่อยเจอกันโอเคบ๊ายบายเจี๋ยเฟิงฉันคิดว่านายควรรู้เรื่องนี้เจ้านายของสือเฮ่าหมิงผู้เทียนเย่าเป็นพ่อบุญธรรมฉันบ๊ายบายเฮ้ย
ฉันมาแล้ว พ่อบุญธรรมปล่อยให้ผมรอตั้งนานเลยเหรอเนี่ย ก็ไอ้พวกนั้นไม่เอาไหน จนฉันต้องออกโรงสั่งสอนเอง อย่าโมโหเลยนะครับ มีของดีมาให้กินแก้ร้อนไหนหน่อย นี่ ว้าว สุดยอด คุณอายุน้อยกว่าพ่อผมก็จริง แต่ให้กินได้แค่วันละเม็ดเท่านั้นนะ เม็ดเดียวก็พอ แต่ว่าอย่าให้พ่อนายรู้เด็ดขาดนะ แน่นอนอยู่แล้ว อืม ฉันไม่เข้าใจเลย อาหารเลิศรสขนาดเนี้ยพ่อนายอดไว้ไม่กินได้ยังไง เมื่อก่อนไม่มีเงินกินไม่ว่ากัน ตอนนี้รวยแล้วยังไม่กิน คุณก็รู้ว่าพ่อผมเป็นเบาหวาน ผมไม่ให้เขากินขนมหวานหรอกอ๋อจริงสิพ่อบุญธรรมผมมีเรื่องมารายงานครับ เรื่องของอัพหมิง ผมจัดการให้เรียบร้อยแล้ว มันเป็นยังไงเหรอ ผมคุยกับเขาแล้ว เขายอมรับผิดชอบทั้งหมด ไม่สร้างปัญหาให้คนอื่น มันมีคุณธรรมเป็นเด็กสมองดี นายบอกมันด้วยนะ ลูกเมียญาติพี่น้องของมันน่ะ ฉันจะดูแลให้เอง บอกมาด้วยไม่ต้องห่วง เข้าใจแล้ว นี่พ่อบุญธรรม ฮะ พอแล้วมั้ง วันนี้ขอสอง ICAC ตกลงตามนี้แล้วกันนะ ทุกคนเจ้าหน้าที่สืบสวนคนใหม่ แนะนำตัวเองนะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ ฉันชื่อหลีเสี่ยวซาน เรียกว่าเสี่ยวซานก็ได้ ฉันเพิ่งมาใหม่ ก็เลยซื้อของขวัญมาให้ทุกคน น้ำขิงของคุณค่ะแช่น้ำทะเลของดีเลยนะ ขอบคุณมาก ส่วน นะ นี้ก็ขิง แต่เป็นของสุภาพสตรี ขอบคุณ ขิงดิบกับกีวีเหรอ แปลกจังเลย ฉันถามเท่าแก่ว่าบำรุงผิวไหม อยากได้หลายอย่าง เขาก็เลยช่วยผสมให้ไง เอ๊ะนี่ กระปุกนี้เหมาะกับคุณที่สูงส่งมาดาม ฝากเนื้อฝากตัวด้วย กับใจจ้ะ ฉันนอนไม่ค่อยหลับมีอะไรให้บ้าง มี ล่ะ ค่ะมี ชา เฮ้ย ลาเวนเดอร์ ชาลาเวนเดอร์ดื่มได้2แบบ ไหน ชงกับน้ำร้อนเลย หรือไม่ก็ใส่นมสด เฮ้ยใส่นมสด ใส่ ใช่ ไข่ แล้ว อ่อนด้วย เขาอยา นะ กกล้าน ผิวหยาบกร้านเหรอ พอดีเลยค่ะ เหมาะเลย กระปุกนี้เหมาะกับหนุ่มๆใช้คลายเส้นได้ เอาไปเลย แล้วก็เราต้องสะกดรอยตามคนบลูเบอรี่ดีต่อสายตาวิ่ง ขอบ วิ่ง คุณ เล ค ย รับ ว้าว รุ่นพี่คนนี้ดูเขินๆนะ โอ้โห ยังมีอีกเหรอ ให้เรียกยังไงดีคะ อาหลุน สวัสดีค่ะอาหลุน ฉันชื่อเสี่ยวซานให้คุณนะ ฝากชี้ได้ด้วยค่ะ ไหนๆๆ หล่อให้ด้วยเลยนะ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย นี่เอา ขอ มา อีก เน ข อะ คุยอะไรกันอยู่ชอบละสิส่วนตัวเนี้ยดีเลยนะ ถ้าอยากได้ยาจีนแล้วก็เลิกงานค่อยไปหาหมอแม่ โอ้ย โอ้ย แยกย้ายกันไปทำงาน ไปไปไป อันนี้ไปทำงานก่อนนะ อ๋อ ไปก่อนนะ ขอบคุณ ไม่น่าขัดจังหวะเลย อืม อุ้ย มีหัวหน้า ถ้าคุณตับร้อน ลองน้ำแก๊กฮวยฝรั่ง ฝากชี้แนะด้วยค่ะ ฉันไม่ชอบของพวกนี้ แล้วก็ถ้าอยากมีเพื่อนคุยเล่น ก็ไปที่บาร์สิ ที่นี่เป็นออฟฟิศ ฉันอยากให้เธอรู้จักแยกแยะให้เป็นด้วย รู้ไหมคะ บรรยากาศทำงานแบบทหารเขาไม่ฮิตกันแล้ว ฉันเคยอ่านบทวิจัยมาด้วยนะคะ บอกว่าคนเราน่ะ ถ้าอารมณ์ดีอะนะ จะเพิ่มความสามารถในการผลิตขึ้น 31%เลย กลับกันถ้าเขากดดันเกินไป อารมณ์ไม่ดีแล้วก็ความสามารถในการทำงานก็จะลดลง อย่างที่ว่าพนักงานอารมณ์ดีบอสก็อารมณ์ดี คุณก็อยากอารมณ์ดีใช่ไหมคะหัวหน้า จริงไหมคะ ฉันมีวิธีทำงานของฉัน ในเมื่อเธอย้ายมาอยู่ทีมของฉัน รบกวนหน่อยทำตามแบบฉบับของฉัน นี่โต๊ะเธอนะ ไม่คุยก็ไม่คุยสิเฮ้ยหืมโต๊ะโล่งจัง ถ้ามีต้นไม้สักกระถางคงดีขึ้น หัวหน้าคะ ทำงานให้เสร็จก่อนบ่าย 2แล้วเอามาส่ง อ๋อไดค่ะ อาคารเป่าเต๋อ สารวัตรผมยื่นใบลาแล้วกำลังไปสนามบิน ฉันได้ข่าวมาสือห้าวหมิงไม่ได้เปิดโปงพวกเรา สถานการณ์แบบนี้หลบไปก่อนน่าจะดีกว่า ฉันจะคอยดูสถานการณ์ เอาไว้จะโทรไปบอกว่าให้กลับมาเมื่อไหร่ ขอบคุณครับ ICAC ผู้หมวดเติ้งกวงเหลียง เราสงสัยว่าคุณเกี่ยวข้องกับคดีรับสินบน เปิดเผยความลับราชการเชิญคุณกลับไปให้ปากคำด้วยค่ะ ผู้ชายคนนี้คุณรู้จักไหม ผมแค่มาให้ความร่วมมือ
มีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบอะไรทั้งนั้น คนนี้เป็นมาเฟีย แต่ว่าคุณเป็นตำรวจ ถ้าคุณไม่ชี้แจงความสัมพันธ์ คุณจะแย่เอานะคะ คุณก็รู้นี่ ผมเป็นตำรวจ ผมจะเป็นอะไรกับเขาได้ล่ะ ทำไมพวกคุณถึงปรากฏตัวที่นั่นพร้อมกัน ไปทำอะไรที่ตลาดปลา ถ้าผมบอกพวกคุณว่าไปตกหมึก คุณจะเชื่อไหมหมวดเติ้งช่วยให้ความร่วมมือหน่อย เราเองก็ไม่อยากเห็นคุณเสียเวลา เขาเล่นไพ่นกกระจอกเป็นหนี้ผม เอาเงินมาคืนก็ไม่แปลก คุณเล่นไพ่นกกระจอกกับมาเฟียเหรอผมไปหาข่าวที่บอนแล้วก็เจอกับเขา ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เข้าใจแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ จบแล้วเหรอทำไมง่ายแบบเนี้ยอย่าคิดมากสิที่เชิญคุณมาก็ถามทุกอย่างที่ต้องถามแล้ว เสี่ยวหวง ช่วยเอาไปซีร็อกนะ ให้หมวดเติ้งเก็บไว้ด้วย แล้วก็ทำเอกสารให้เขาส่งเขาออกไป รับทราบ ตามฉันออกไปเลยค่ะ เสี่ยวหวง หึ หัวหน้าลั่วปล่อยเติ้งกวงเหลียงแล้วเหรอ ฉันเพิ่งไปส่งเขาเมื่อกี้อะ ที่ไปสืบมาก็เสียเปล่าเลยสิ ถ่ายรูปไว้ มีภาพมีความจริง ฉันเองก็ไม่ค่อยเข้าใจ เมื่อกี้หัวหน้าลั่วแค่เปิดรูปที่เราถ่ายกันที่ท่าเรือ รูปที่ถ่ายบนเรือเขาไม่ได้พูดถึงเลย ยังไม่รู้เลยว่าเป็นแผนของหัวหน้าลั่ว หมายความว่ายังไง หัวหน้าลั่วปล่อยเอ็นยาวตกปลาใหญ่ ทำแบบนี้ตกปลาใหญ่ได้จริงเหรอคะ นี่คือแผนถอยเพื่อรุกฝึงเลือดเทียนรู้ว่าเราจับสื่อห้าวหมิง แถมยังสอบปากคำเขาสืบคดีเป็นรู้ขั้นตอนดี เดาออกเลยว่าเรามีหลักฐานอะไรบ้าง มีหน้าล่ะ เมื่อกี้ตั้งกวงเหลียงคิดจะย้อนถามข่าวจากเราด้วยนะ หัวหน้าลั่วน่าจะคิดว่าเติ้งกวงเลี้ยงกับสื่อห้าวหมิงเตรียมปากคำไว้ก่อนแล้ว ในเมื่อเราสอบปากคำสื่อห้าวหมิงถ้าไม่สอบเติ้งกวงเหลียงบ้างจะกลายเป็นเรื่องแปลก ก็เลยเล่นละครขึ้นมา เชิญเข้ามาสอบปากคำตามขั้นตอน จากนั้นแกล้งทำเป็นถามไม่รู้เรื่อง และปล่อยเข้าไปทำให้ฝึงเลือดเทียนคิดว่าเราไม่มีหลักฐาน จากนั้นฝั่งเลือดเทียนก็จะชะล่าใจแล้วแค่เฝ้าเขาไว้รอให้หางโผล่ออกมา ก็จับเขาได้ทันทีเลย ฉลาดมากสอนปุ๊บเป็นปั๊บ ถ้าเขาไม่หลงกล กลับไปป้องกันตัวมากขึ้นจะทำยังไง ขึ้นอยู่กับดวงของเราแล้วล่ะ เป็นเพราะมีสารวัตรเฟิงช่วย บายอีซิตี้ของเราถึงได้ราบรื่น ขอบคุณมาก เสียดายที่ ICAC เข้ามายุ่งทำให้แผนวุ่นวายไปหมด เห็นว่าหมวดเติ้งถูกเชิญไปสอบปากคำจะเป็นอะไรหรือเปล่า เรื่องนี้พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วง แค่ความร่วมมือนะอาเติ้งไม่ได้พูดอะไรเลย แถมยังสืบรู้มาว่า ทาง ICAC ไม่มีหลักฐานอะไรเลย ก็แค่ขู่พวกเราเล่น แต่ว่า ICAC น่าจะยังส่งคนจับตาดู ECG กับผมผลจากวันนี้เราอย่าเพิ่งติดต่อกันเลย ผมจะทำงานเหมือนเดิม ส่งลูกน้องผมไป ECG ตรวจสอบเหมือนเดิม พวกคุณระวังกันด้วย สารวัตรไม่ต้องกลัวขนาดนั้นหรอก เสียฟู่รับประกันกับเราแล้ว เขาจะจัดการให้เราเอง สาวไม่ถึงพวกเราหรอก แต่ถ้าคุณหายไป คนอื่นจะคิดว่าคุณสันหลังหวะสารวัตรแข่งรถที่จูไห่คุณไปใช่ไหม นั่นสิ คุณไปทุกปีเลย กันไว้ดีกว่าแกผมว่าจะไม่ไปแข่งรถที่จูไห่ไม่อยากให้มันยุ่งยาก เมสซี่ จะมาทำไมไม่บอกก่อนจะได้ส่งคนไปรับไง ฉันรู้ว่าสารวัตรเฟิงอยู่ไง ก็เลยรีบมาหา มีข่าวดีมาบอกทุกคนด้วย ข่าวดีอะไร มีงานใหญ่หรือไงนะ
ฉันรู้จักเท่าแก่ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังเขาว่าเราดูแล ECG จนมีชื่อเสียงใหญ่โตก็เลยลงทุนให้เราเปิดสาขา ให้ฉันกับคุณเป็นเท่าแก่ต่อไป ส่วนเรื่องผลกำไรเปิดเพิ่ม1 สาขาเพิ่มให้ 5% ว้าว แบบนี้ก็เยอะเลยสิ ปีแรกเราจะเปิดสัก 5 สาขา จากนี้คงต้องรบกวนสารวัตรเฝิงช่วยอีกทีนะคะ ผมไม่ได้รับปากอะไรคุณเลย นี่คือเงินสด2 ล้านเป็นสินน้ำใจของเรา แหมเราร่วมมือกันตั้งนานแล้ว อย่าปฏิเสธเลยนะ ทีม H เห็นพวกเขาทยอยขึ้นเรือ แล้วออกทะเลไป จากนั้นทายติดเฟิงลื่อเทียน ขับรถสปอร์ตอยู่ที่จงหวน อยากซื้อรถคันนี้เจ้าของรถต้องมีรถยี่ห้อนี้อย่างน้อย2 คันถึงจะเข้าเงื่อนไข เขาเป็นสารวัตรไม่น่ามีเงินเยอะขนาดนี้ เช็คสเตทเมนต์ธนาคารแล้ว ช่วงนี้ไม่มีการเบิกเงินก้อนใหญ่ หรือประวัติกู้เงินเลย ไม่ได้ผ่านธนาคาร แล้วเขารับผลประโยชน์ยังไงเหรอคะ เขาแค่ยืนยันได้ว่าคนของ ECG ให้เขา ก็ฟ้องเขารับสินบนได้เลย ถ้าเขากล้าถอยป้ายแดงโดยไม่กลัวใครถ่ายรูป ฉันคิดว่าเขามีข้ออ้างแล้ว เขาอาจจะพูดว่าขอยืมเพื่อนมามันก็ได้นี่นะ ไม่น่าจะฟ้องได้ง่ายๆหรอก เฟิงลื่อเทียนระวังตัว ต่อให้เราปล่อยเติ้งกวงเหลียงกลับไป เขาก็ยังไม่เผยหางให้จับ น่าจะมีวิธีอื่นอีกใช่ไหม ลองหาคนไปใกล้ชิดเขา ไม่ง่ายขนาดนั้น ต้องมีแผนที่ละเอียดมาก หัวหน้าลั่วเราอาจจะไม่ต้องเสียเวลาคิดแล้ว ใครส่งมาเหรอ ไม่ระบุชื่อไม่มีที่อยู่ไม่รู้ตัวตน หลักฐาน ECG ที่สินบน เปิดสาขาใหม่ ให้ฉันกับคุณเป็นเท่าแก่ต่อไป เรื่องผลกำไร เปิดเพิ่ม1 สาขาเพิ่มให้ 5% ว้าว แบบนี้ก็เยอะเลยสิ จากนี้คงต้องรบกวนสารวัตรเฝิงช่วยอีกทีค่ะ ผมไม่ได้รับปากอะไรคุณเลย นี่คือเงินสด2 ล้านเป็นสินน้ำใจของเรา แหมเราร่วมมือกันตั้งนานแล้ว อย่าปฏิเสธเลยนะ อ๋อ ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งเขามีรถสปอร์ต1 คัน แต่เขาไม่ค่อยอยู่ฮ่องกง ก็เลยไม่ค่อยได้ขับ รถคันนั้นเป็นรุ่นลิมิเต็ด รุ่นลิมิเต็ด ใช่ค่ะ ได้ข่าวว่าสารวัตรเฝิงสนใจรถสปอร์ตมาก พอดีเพื่อนฉันตั้งใจจะขายทิ้ง ถ้าสารวัตรเฝิงไม่ว่าอะไร รบกวนช่วยลองรถให้คำแนะนำสักหน่อย จะลองนานแค่ไหนก็ได้ค่ะ ลองรถไม่ใช่ปัญหา ส่วนที่พวกคุณจะเปิดหลายสาขา ต้องดูว่าผมพอจะช่วยได้หรือเปล่า ว้าว หลักฐานมัดตัว แปลว่าไปจับได้เลย ไปขอหมายจับ ระวัง ปลาใหญ่ว่ายมาแล้ว มีอะไร ICAC จากบางโคลีไปแล้ว ที่รักค่ะ ที่รักเกิดเรื่องแล้ว เอาเงินในตู้เซฟออกมาให้หมด ตาม ปลาหลุน ปลาใหญ่ว่ายไปหานายแล้ว รับทราบ ใส่กุญแจมือปลาหลุนเป็นไงบ้างส่งมือมา อรุณ อรุณ แข็งใจไว้ ประคองไว้ แข็ใจไว้นะ ระวัง ไอ้ชมเฮ้ย ขาเขาติดอยู่ แข็งใจไว้ไอ้ชม อาชง ช่วยหน่อย อาชง ขาเขาติดอยู่ อาชมช่วยเร็วสิ มือหน่อยเร็วมาระวังนะ ระ
ระวังด้วย รอดแล้วรอดแล้วไม่เป็นไรแล้วรอดแล้ว เกือบไปแล้วโอ้ยรอดแล้ว ICAC นี่คือเงินสด2 ล้าน เป็นสินน้ำใจของเรา ส่วนที่พวกคุณจะเปิดหลายสาขา ต้องดูว่าผมพอจะช่วยได้หรือเปล่า มา ชนกันหน่อย นั่นตัวดี แอบถ่ายไว้หมดเลย ทั้งเราอยากรู้ว่าคนที่แอบถ่ายคุณ ซึ่งก็คือคนที่พูดว่านางตัวดีเป็นใครกันแน่ เราร่วมมือกันตั้งนานแล้ว อย่าปฏิเสธเลยนะผู้หญิงคนนี้ชื่อเมซี่หลิว คนที่อยู่ขวามือชื่อเหลาหมิงเวยทั้งคู่เป็นหุ้นส่วนของ ECG ครับถ้าที่ผมรู้เหลาหมิงเวยยังเป็นกุนซือของคุปเจ้าเฉียงด้วย หัวหน้าลู่ ทำไมเหรอ ทนายของกรุ๊ปเจ้าเฉียงโทรมาเมื่อกี้ บอกว่าประธานถูมีเบาะแสให้เรา คุณจะให้คุณนำทีมไปตอนนี้เลย โห ไม่ค่อยมีบริษัทให้ความร่วมมือนะ แบบนี้ดีแล้วจะได้เชิญเหลาหมิงเวยมาสอบปากคำด้วย ไปกันเลย คุปเจ้าเฉียง สวัสดีครับ ICAC ค่ะ ประธานถูสั่งไว้แล้ว เชิญไปทางนู้นเลยค่ะ ICAC เชิญทางนี้เลยค่ะ สวัสดีครับประธานถู ผมมาจาก ICAC ที่ปรึกษา เป็น ด้านกฎหมายของกรุ๊ปกูถิงเว่ยเดวิดประธานถูอยู่ทางนู้น อ๋อ ขอโทษครับ สวัสดีค่ะ ฉันคือถูหมิน สวัสดีครับประธานถู ผมมาจาก ICAC เป็นหัวหน้าทีมรู่จิวเฟิง ฉันรู้ว่า เจ้า บา เฉี ร์ ยง ของเหลาหมิงเว่ยกุนซือของฉันเกิดเรื่อง ฉันคิดว่าพวกคุณน่าจะอยากได้ข้อมูลของเขาก็เลยเชิญพวกคุณมาค่ะ ต้องขอบคุณที่ติดต่อพวกเราครับ เราอยากจะเชิญเหลาหมิงเวยกลับไปสอบปากค เหลาหมิงเว่ยไม่เข้าบริษัทสักพักแล้ว เราพบว่าเขาแอบใช้ทรัพยากรของกรุ๊ป ฉันสอบถามบริษัทที่เขาเคยร่วมงานแล้วค่ะ พวกเขาก็วิพากษ์วิจารณ์เหลาหมิงเว่ยเช่นกัน คิดว่ามีปัญหาด้านสัจจะ เวนนี่เป็น ฮันสู้หนี CEO แว ขอน ง นี้ กรุ๊ปเจ้าเฉียง CEO กรุ๊ป รู้ เจ้า เรื่องใน เฉียง บริษัทดีที่สุดค่ะ ำพอจะมีวิธีติดต่อเขาไหม เราพยายามติดต่อเขาแล้ว แต่ที่อยู่ที่เขาให้ไว้ ไม่ใช่ที่อยู่ปัจจุบันค่ะ สวัสดีค่ะหัวหน้าลู่ฉันคือเลขาของ ติง กรุ๊ป อ้ายเหมย ชื่อ เอ็ ว่าเอ็ม มมา มา เลขาคุป ทางเรา เจ้า ติด เฉีย ต่อง กับบริษัทที่เขาเคยร่วมมือ ไม่มีใครมีข่าวของเขาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเหรอ ว่าน หัวห เพื่ น้า อจื ลู่ ด ฉัน เกร คือ ส เกรซ การ หัวห เงิ น้าน คุ ฝ่าย ป กา เจ้าร เงิน เฉีย ก ง รุ๊ปค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นสำเนาบัญชีที่เคยผ่านมือคุณเหลา และฉันคิดว่ามีปัญหา ฉันขอมอบให้พวกคุณหวังว่าน่าจะช่วยได้ อ๋อ ขอบคุณครับ เราได้มอบข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ให้พวกคุณหมดแล้ว ยังอยากรู้อะไรอีกไหมคะ ตอนนี้ยังก่อนครับ เราขอกลับไปประเมินก่อน เอกสารครบครับ มีรายละเอียดให้ด้วย ไม่รบกวนแล้ว ถ้ามีความจำเป็นจะติดต่อมาใหม่ครับ กูถิงเว่ย ยิ เด นดี วิ ต้อ ด นรับ ที่ปรึกษากฎหมายกรุ๊ป กรุ๊ เจ้า ป เฉีย เจ้าง เฉียงของเรายึดถือเรื่องสัจจะ มีสัจธรรมเดียวกับที่ ICAC ยึดมั่น พวกเรายินดีให้ความร่วมมือเต็มที่ เข้าใจแล้ว ไม่รบกวนแล้วครับ ถ้าจัดอันดับผู้ให้ความร่วมมือบริษัทนี้ได้อันดับหนึ่งแน่ อย่าเพิ่งดีใจไป เมซี่หลิวกับเหลาหมิงเว่ยอาจจะหนีไปแล้ว พวกนายรู้สึกไหมว่าประธานถูหมินเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน เคยเจอในเคสไหนหรือเปล่านะ ไม่มีเลยครับ ถือว่าฉันไม่ได้พูด ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่ง USB ให้เรา แต่หน้าซองจดหมายระบุว่าให้ทีมสืบสวน
มาโคลีกับฝงลื่อเทียนบอกว่าคนที่แอบถ่ายพวกเขาคือเมซี่หลิว จุดประสงค์ในการแอบถ่ายคืออะไร มีข่าวรายงานว่าเมซี่หลิวกับมาโคลีเคยเป็นแฟนกัน หรือเป็นเพราะความแค้นเมซี่หลิวก็เลยแจ้งจับแฟนเก่า แก้แค้น ทุ่มเงินตั้ง2 ล้านเลยนะ ถ้าผู้หญิงมีเงิน2 ล้านก็คงไปช้อปปิ้งซื้อกระเป๋าแล้ว ผู้หญิงจะแก้แค้นต้องทุ่มเงินขนาดนี้เลยเหรอ ใครทุ่มทุนทำอะไรเหรอคุณ คุ จาง ณจาง เตรียมข้อมูลกรุ๊ปเจ้าเฉียงพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วครับต้าหวงเสี่ยวหวง ห้องพระประธาน อัฐิเฉินเจ้าเฉียง ประธานคนปัจจุบันของกรุ๊ปเจ้าเฉียง ถูหมิน เกิดปี 1983 เป็นชาวจีนพ้นทะเลที่อยู่ฟิลิปปินส์ สามีเขาซึ่งก็คือผู้ก่อตั้ง เฉินเจ้าเฉียง เฉินเจ้าเฉียงเป็นชาวฮกเกี้ยน ตั้งแต่ยุค 50 ครอบครัวและญาติๆได้ย้ายไปอยู่ที่ฟิลิปปินส์ เฉินเจ้าเฉียงเดิมทีกำเนิดที่ฮ่องกง แต่ในยุค 80 ย้ายไปอยู่ที่ฟิลิปปินส์ เขาเริ่มรวยขึ้นมาเพราะเปิดบ่อน รู้จักคนทั้งฝ่ายดำกับฝ่ายขาว เส้นสายเยอะมาก บรรปลายชีวิตเขาทำธุรกิจท่องเที่ยวกับธุรกิจโรงแรม กว้านซื้อที่ดินกับอสังหา นอกจากประวัติส่วนตัวของถูหมิ่นแล้ว ผมเสิร์ชหาจากโซเชียล ได้บทสัมภาษณ์ข่าวเศรษฐกิจของเขามา ตอนที่ถูหมิ่นอายุ 18 รู้จักเฉินเจ้าเฉียง ตอนแรกทำงานเป็นเสมียน หลังจากนั้นเฉินเจ้าเฉียงพาเขาไปคุยธุรกิจด้วยจนกระทั่งพวกเขาแต่งงานกัน เฉินเจ้าเฉียงอยู่ฟิลิปปินส์เคยมีนักการเมืองเป็นแบ็คแต่พอนักการเมืองหมดวาระ ก็ได้ประธานคนเก่าบริษัทเทียนซิงเหลาเทียนซิงช่วยถ่ายโอนทรัพย์สินกลับมาฮ่องกง กรุ๊ปเจ้าเฉียงช่วงแรกๆแค่ซื้อตึกเพื่อเก็บค่าเช่า แต่10 ปีก่อนเริ่มกว้านซื้อจำนวนมาก อาคารพาณิชย์ ร้านค้า คอนโด บ้านจัดสรรซื้อเอา หลังจากที่เฉินเจ้าเฉียงป่วยตายในปี 2013 มีข่าวบอกว่าเขาอยากจะฝังรวมกับพ่อแม่ที่ฮ่องกง คุณคะ ฉันพาคุณกลับมาแล้วทำให้คุณได้สมหวัง ที่เก็บอัฐิเฉินเจ้า นิต เฉีย ย ง สารเศรษฐกิจชื่อดัง ชื่นชมถูหมินว่ามีความเป็นผู้นำสูง มีทั้งพระเดชพระคุณมีทั้งไม่อ่อนไม้แข็ง นอกจากหวังผลประโยชน์แล้ว ยังมีน้ำใจต่อผู้คน ก็เลยได้ใจพนักงาน มีความจริงใจครั้งก่อนเจอทีมของเขาเป็นมืออาชีพ มีประสิทธิภาพสูง ได้คนที่ดีมาร่วมงานเยอะ เฉินซื่อปัง ประธานในนามกรุ๊ปเจ้าเฉียง ถูหมินไม่มีลูก มีลูกชายคนเดียว เป็นลูกของเฉินเจ้าเฉียงกับเมียคนเก่า ชื่อเฉินซื่อปัง เกิดปีเดียวกันกับถูหมิน ทัศนคติของเฉินซื่อปังกับถูหมินต่างกันมาก เฉินซื่อปังมีข่าวซุบซิบเยอะ ส่วนมากจะเห็นเขาอยู่ในข่าวบันเทิงตลอด แม่เลี้ยงกับลูกชายเกิดปีเดียวกัน เท่ากับถูหมิ่นกับเฉินเจ้าเฉียงห่างกัน 24 ปี ความรักในแบบพ่อลูกมักจะเกี่ยวข้องกับการเงิน ถูหมินให้ความร่วมมือ มอบข้อมูลให้เราตั้งเยอะ ทุกคนคิดยังไงบ้าง เขาอาจจะรู้ว่าเราจะไปหา ก็เลยให้ความร่วมมือซะเลย ป้องกันชื่อเสียงเฉาโฉตัดไฟซะแต่ต้นลม จือเฟิงนายกำลังคิดอะไรอยู่หรือเปล่า พอจะปรึกษากับทุกคนได้ไหม ผมแค่เราส่งเดชนะ ลองพูดมาสิ ผมคิดว่ามีคนคอยบงการเมซี่หลิว สิ่งที่เขาทำไป มีจุดประสงค์เป็นการส่วนตัว น่าสงสัยถูหมินเหรอ ก็ไม่ขนาดนั้น แต่ผมคิดว่าถูหมิ่นให้ความร่วมมือเต็มที่ มันกระทันหันไปเหมือนกับคาดการณ์ล่วงหน้าได้ ช่วยกันหาข้อมูลอีกหน่อย ค่อยสรุปนะ ซื่อปัง ขึ้นรถ
นั่งรถคันเดียวกับคุณ ผมกลัวผมจะอ้วก ไม่ว่านายจะเกลียดฉันแค่ไหน ฉันเคยเตือนนายแล้ว คุณเหลากับมาโค ไม่ใช่คนที่อยู่ในกรอบ ตอนนี้ถูก ICAC จับ1 คน อีกคนหนึ่งหนีไป นายระวังตัวด้วยก็ดีนะ คุณวางมาดเป็นแม่เลี้ยงสั่งสอนผมอีกแล้วเหรอ ใช่แล้ว ผมเป็นคนเสนอให้ติดสินบนตำรวจเอง แต่ผมก็แค่แนะนำไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย จะทำอะไรผมได้ ถ้านายชอบเดินบนเส้นลวดฉันไม่ว่ากัน แต่ถ้านายติดคุก อย่าหาว่าแม่เลี้ยงอย่างฉันไม่เคยเตือน อย่าทำตัวเป็นแม่ที่ดีพ่อผมตายไปนานแล้ว ไม่ต้องให้คุณสอนลูกแทนทำไม คุณก็แค่กลัวผมทวงบริษัทจนคุณไม่ได้กำไร นี่ ช่วยให้เกียรติกันด้วยค่ะ ฟังนะ ผมไม่เป็นอะไรหรอก พ่อผมให้มรดกไว้ตั้งเยอะ สักวันผมจะทวงกลับมา ค่อยๆใช้ กรุ๊ปถิงเว่ย แอนนาไม่ต้องเดินตามผมจะบอกให้คุณพ่อย้ายเลขาคนเก่ากลับมา แต่คุณจั๋วคะประธานจั๋วไม่อยู่ข้างในเขาไปเซี่ยงไฮ้ค่ะเขาสั่งให้ฉันมาช่วยงาน เขา คุณ ย้าย จ เธ ริ อง มา ๆ คุม ค่ะ ฉันสิไม่ว่า เสียงดังอะไรกัน ไม่ต้อง คุ มา ณ พู จั่ ด วกำลังโมโห ผไ ใส่แอนนาค่ะ โอเค เดี๋ยวผมจัดการ โอ เอ เค ง ค่ะ พ่อผมอยู่ไหนไปตามเขาออกมา คุณจั๋วคะฉันบอกแล้วประธานจั๋วไปเซี่ยงไฮ้ยังไม่กลับเลยค่ะ นี่คุณเป็นเลขาของพ่อผมยังไม่อนุญาตคุณมาอยู่กับผมทำไม ไม่ได้ต้องโทรไปถามพ่อก่อน เอ๊ะเบาๆหน่อยสิ โอ๊ยมาอะไรแต่เช้าเลย พี่ใหญ่มาพอดีเลย คุณพ่อเปลี่ยนเลขาของผม ให้เธอมาแทน พี่ดูเธอสิจะให้พาออกไปข้างนอกได้ยังไง เรื่องนี้จัดการไม่ยาก ก็แค่เพิ่มตำแหน่งผู้ช่วยขึ้นมา จ้างคนที่นายอยากพาไปพบลูกค้าด้วยกัน แค่นี้เอง พี่พูดถูกแฮะทำไมฉันคิดไม่ถึง พี่ใหญ่ฉลาดสุดแล้ว นายเลี้ยงมื้อเที่ยง ไม่ได้ ผมนัดเลยเฉียนประชุม จะคุยเรื่องงานโชว์ยงหัว ข้าววันนี้ติดไว้ก่อนนะพี่ โอเค เอ๊ะคุณจั๋วคะแต่คุณมีประชุมนะคะ คุณจั๋วคะ ฮัลโหลครับคุณพ่อ ถ้าถึงเซี่ยงไฮ้แล้ว ชอบออฟฟิศไหม ถ้าตกแต่งโอเคหรือเปล่า ดีมากครับ ผมชอบมากเลย นี่เพิ่งมาทำงาน ค่อยๆรู้จักบริษัทไปก่อน ฉันจะปล่อยให้นายทำงานไปก่อนนะ ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้น ฉันก็เข้ามาช่วย ขอบคุณครับ ถ้าไม่เชื่อใจนายจะให้เชื่อใจน้องชายนายเหรอ สันดานมันแก้ยากจริงๆ เอ้ยอย่าพูดถึงมันเลย กลับไปค่อยคุยกัน คุณพ่อรักษาตัวด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย เชิญครับ สวัสดีค่ะคุณจั๋วฉันเป็นเลขาคุณ ฉันชื่อสุกิค่ะ สวัสดีครับ คุณช่วยนัดคนให้ผมหน่อย ผู้ช่วยส่วนตัวของผมอาตง เขาจะขึ้นตรงกับผม ไม่ขึ้นกับแผนกไหนเลย ได้ค่ะ ขอบคุณมาก โรงแรมเกาลูน ดูนายสิ ตกอับขนาดนี้ ผมก็อยากจะรู้ ผมทำอะไรผิดกันน่ะผมก็แค่ใช้เงินนิดเดียวเทคแคร์ไอ้ตำรวจนั่น แต่โดนฟ้องว่าให้สินบน
บ้าหรือเปล่าจระเข้มีให้จับตั้งเยอะแยะเราไปจับประชาชนตัวน้อยๆผมจ่ายภาษีทุกปีรัฐบาลเอาไปเลี้ยงคนพวกนี้เหรอ ผิดกฎหมายก็คือผิดกฎหมาย ไม่แบ่งโทษหนักโทษเบา คุณเข้าข้าง ICAC นี่ผมกับเบซี่จะเปิดสาขาก็ต้องคบกับตำรวจไม่งั้นมาตรวจใบอนุญาตทุกวัน แบบนี้ค้าขายไม่ได้ นายเชื่อที่เมซี่พูดจริงเหรอ เบซี่มีทักกาใหญ่จะลงทุนให้เราไงหนังสือโครงการยังอยู่ที่ผมเลยเบซี่ขอให้สารวัตรเฝิงช่วยด้วยนะ เท่าแก่ใหญ่ยังบอกว่าเปิดสาขาปีละ 5 แห่ง เปิดเพิ่ม1 สาขาก็เพิ่มให้ 5% คุณนี่เองคุณรู้ตั้งแต่แรกเราขายยาในบาร์ทำให้หลายเดือนก่อน ผมบอกให้ซื่อปังเข้าหุ้น ECG ให้ตายคุณก็ไม่ยอม แต่กลับได้นำเมซี่หลิวให้ผมพวกคุณรุมหัวกันแกล้งผม ซื่อปังเป็นลูกชายคุณก็เลยช่วยเขาเป็นคนแนะนำให้ผมจ่ายสวยตำรวจนะ นายนั่นแหละอยากช่วยมาเฟียขายยา คิดจะดึงซื่อปังไปเกลือกกล้วเหรอ เฮ้ยคุณคิดว่าตัวเองเป็นใครไม่ไว้หน้าผมก็น่าจะไว้หน้าสามีคุณบ้างตอนที่เป็นคุณอยู่ฟิลิปปินส์อะไรที่พึ่งพาใครเป็นคนช่วยโอนเงินมาฮ่องกงพ่อผมยังไงล่ะตอนนี้พ่อผมเสียแล้ว คุณก็เลยไม่เห็นหัวผม นายยังมีหน้าพูดถึงพ่อนายอีกเหรอ ถ้าไม่เห็นแก่พ่อของนาย นายคิดว่าจะได้เป็นกุญซือของกรุ๊ปเหรอ รับเงินเดือนละ100,000 กว่า ทำตัวอวดเบ่งเหลือเกิน เก่งแต่คบหาสมาคมกับไฮโซ สุดท้ายเป็นยังไง นายไม่เคยทำประโยชน์ให้กรุ๊ปเลย คุณไม่เคยชอบขี้หน้าผม อยากจะไล่ผมไปตั้งนานแล้วนี่ นายหาใครเป็นแบ็คเป็นเรื่องของนาย แต่คนที่นายพึ่งพา คือฟู่เทียนเย่านะ นายพาซื่อปังไปพึ่งเขาเหรอ ผมคบหากับเขาก็จริง เสียผู้ค้าอสังหาเขาพูดคำเดียวผมซื้อบ้านได้แค่ครึ่งราคาพอขายต่อได้กำไรหลายล้าน ผมอยู่เจ้าเฉียง ขอลดค่าบ้าน 20% ยังไม่ได้เลย นายทำทุกอย่างได้เพราะเงิน ใช่แล้วถูกต้องมาคุณลองให้ผมสัก500 ล้านสิ ผมจะไปมอบตัวที่ ICAC รับรองไม่ทำให้คุณต้องเดือดร้อน จ่ายมาสิ500 ล้าน จ่ายมาเลย ไม่กล้าเหรอ พี่รักคุณพ่อจะพาผมกับคุณแม่ไปไหนเหรอครับ ผมอยากไปเที่ยวกับ ตอน คุณ นี้ร พ่ ถ อ อยู่ใน จัง อุ เล โมงค์ ย ชิงมา เลี้ยวซ้ายไปสนามบิน แล้วนายไปเจอกับพวกเขาที่ฟิลิปปินส์ เลี้ยวขวาออกทะเล ต่อไปจะไม่ได้เห็นหน้ากันอีก นายจะเลือกอะไรดี แบบนี้เท่ากับให้กลับฟิลิปปินส์ไม่ให้กลับมาอีกเลย 9 ทำแบบนี้ไม่ได้นะ ผมไม่มอบตัวกับ 7 ICAC อย่างมากก็แค่ติดคุก2 ปี 6 ผมขอโทษ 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 3 เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเลย ไปสนามบิน再會面舊朋友，就算心永未遙遠，但這刻渴望見，即使重聚再短，時光。